เงินไหลเข้าประเทศปีละเป็นแสนล้านบาทแต่โรงงานในบ้านตัวเองกลับเปิดกะไม่ครบเพราะหาคนมายืนหน้าจักไม่ได้นี่คือสภาพของเวียดนามในวันนี้ครับประเทศที่ทั้งโลกยกให้เป็นดาวรุ่งโรงงานของเอเชียตั้งหน้าตั้งตาส่งคนหนุ่มสาวเอาไปทำงานญี่ปุ่นเกาหลีใต้ไต้หวันและก็ยุโรปปีละแสนกว่าคนติดต่อกันมาหลายปีจนเงินที่ลูกหลานโอนกลับบ้านกลายเป็นเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจแต่พอหันกลับมามองในบ้านตัวเองเนี่ยโรงงานสิ่งทอกับโรงงานแปรรูปอาหารทะเลแถบสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงยอมขึ้นค่าจ้างให้ตั้ง 30% แล้วก็ยังไม่มีคนเดินเข้ามาสมัครบางโรงถึงขั้นต้องโบกมือปฏิเสธออเดอร์ที่วิ่งมาถึงมือและคำถามที่คนไทยควรฟังให้จบก็คือของที่เวียดนามรับไม่ไหวเนี่ยมันจะไหลมาลงที่โรงงานบ้านเราหรือเปล่าเอาต้นทางของเรื่องก่อนรายงานพิเศษของกรุงเทพธุรกิจเล่าไว้ชัดว่าเวียดนามใช้การส่งออกแรงงานเป็นยุทธศาสตร์ชาติมาหลาย10ปีตั้งเป้าปีละ130,000 ถึง 150,000แล้วก็ทำได้จริงซะด้วยตัวเลขจากหน่วยงานดูแลแรงงานนอกประเทศของเวียดนามบอกว่าปี2566ส่งออกไปเกือบ 160,000 คนปีถัดมาก็ใกล้เคียงกันและมาปี2568ตั้งเป้าไว้ 130,000 แต่ทำได้จริง 144,000 คนทะลุเป้าไป 11%ในจำนวนนี้ไปญี่ปุ่นมากที่สุด 64,000 กว่าคนไต้หวัน 57,000 เกาหลีใต้อีก 11,000 และนี่คือจุดหักที่น่าสนใจที่สุดคุณผู้ชมครับปี2569นี้ฮานอยลดเป้าลงเหลือแค่ 112,000 คนลดลงจากปีก่อนหน้าเกือบ 30,000 คนโดยใช้คำว่าเปลี่ยนจากการเน้นปริมาณไปเน้นคุณภาพคือเลิกส่งคนไปกรำงานหนักราคาถูกหันไปดันตลาดที่จ่ายแพงอย่างเยอรมนีโปแลนด์ฮังการีโรมาเนียพูดง่ายๆก็คือรัฐบาลเวียดนามเองเนี่ยรู้ตัวแล้วว่าดูดคนออกไปมากเกินไปทำไมถึงรู้ตัวก็เพราะเสียงร้องจากโรงงานมันจังจนกลบไม่ไหวแล้วนะฮะทางฝั่งของตัวสมาคมสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มเวียดนามท่านรองประธานชื่อเจืองวันเกิมออกมาพูดกลางปีนี้ว่าครึ่งปีแรกของปี2569ยอดส่งออกสิ่งทอเวียดนามโตแค่ 1.7% ทั้งที่การส่งออกรวมของประเทศโตเป็น 20% และท่านก็ชี้นิ้วไปที่ต้นเหตุตรงๆว่าการขาดแรงงานใกล้เป็นโจทย์ใหญ่ที่สุดของอุตสาหกรรมไปแล้วบางบริษัทต้องเลื่อนงานบางบริษัทต้องปฏิเสธสัญญาส่วนกลุ่ม Vinatex ซึ่งเป็นเจ้าใหญ่ของประเทศยอมรับว่าอัตราคนลาออกเข้าออกพุ่งไปถึง 20% และเหตุผลอันดับหนึ่งคือลาไปทำงานเมืองนอกฝั่งอาหารทะเลหนักไม่แพ้กันสมาคมผู้ส่งออกอาหารทะเลเวียดนามโดยเลขาธิการชื่อเหงียนหวายนามทำหนังสือถึงกระทรวงการคลังเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาระบุว่าโรงงานแปรรูปในสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงและนครโฮจิมินห์ขาดคนจนเดินลายไม่เต็มกำลังส่งของไม่ทันช่วงพีคบางโรงยำขึ้นค่าจ้างให้ 25-30% แล้วก็ยังรั้งคนไม่อยู่อยู่ดีคือต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมขึ้นค่าแรงแล้วไม่ได้ผลลองฟังตัวเลขนี้นะฮะค่าจ้างพื้นฐานคนงานเย็บผ้าเวียดนามอยู่ราวๆ$290ต่อเดือนหรือประมาณ 9,500 บาทและจะได้ถึงตัวเลขนั้นก็ต่อเมื่อ OT เดือนละ80ชั่วโมง OT 80ชั่วโมงนะฮะเกือบเดือนละ100ชั่วโมงไปดูฝั่งเมืองนอกเกาหลีใต้ได้เดือนละ 1,600 ถึง 2,000 ดอลลาร์ตกราวๆ 50,000 ถึง 65,000 บาทญี่ปุ่นได้ 1,200 ถึง 1,500 ไต้หวันก็ยังได้800 ถึง 1,200 เห็นภาพไหมฮะต่อให้เท่าแก่ที่เวียดนามขึ้นให้ 30%มันก็ยังห่างกัน 3-5 เท่าอยู่ดีขึ้นค่าแรงในสมการนี้เหมือนเอาแก้วน้ำไปดับไฟกองใหญ่แล้วศึกยังไม่จบแค่นั้นเพราะในบ้านตัวเองยังมีคนมาแย่งอีกเวียดนามทุ่มสุดตัวกับอุตสาหกรรมชิปและอิเล็กทรอนิกส์ทั้งโรงงานประกอบและทดสอบชิปของแอมคอร์ที่บักหนินมูลค่า 1,600 ล้านดอลลาร์ราวๆ 53,000 ล้านบาทโรงงาน Intel ที่โฮจิมินห์ซึ่งเป็นฐานประกอบใหญ่ที่สุดในโลกของเขาฮาน่าไมครอนที่บักซางและล่าสุดซัมซุงก็เสนอแผนลงทุนอีกราว 1,500 ล้านดอลลาร์ตั้งโรงทดสอบชิปแห่งแรกในเวียดนามตั้งเป้าเดินเครื่องปลายปี 2570 สำหรับรัฐบาลยังออกยุทธศาสตร์ปั้นวิศวกรชิป 50,000 คนภายในปี 2573 โรงงานพวกนี้จ่ายเฉลี่ยเดือนละ$480สูงกว่าโรงเย็บผ้าเกือบเท่าตัวคนงานที่เหลือในประเทศเลยถูกดูดไปอีกทางรวมความแล้วก็คือคนเวียดนามวัยแรงงานตอนนี้มีทางเลือก3ทางบินไปเมืองนอกเข้าโรงงานชิปหรือทนเย็บผ้าราคาเดิมแล้วทางที่3มันแพ้ทั้ง2ทางแรกทีนี้มาถึงส่วนที่ผมว่าดำมืดที่สุดของเรื่องนี้ครับคุณผู้ชมนั่นคือขบวนการในหน้ากับศูนย์อบรมกลไกมันทำงานแบบนี้ฮะเด็กหนุ่มสาวจากชนบทอยากไปญี่ปุ่นต้องจ่ายค่าจัดหางานค่าเรียนภาษาค่าอบรมก่อนเดินทางค่าตรวจโรคสารพัดค่าองค์การแรงงานระหว่างประเทศเคยเก็บตัวเลขไว้ว่าต้นทุนของแรงงานเวียดนาม1คนกว่าจะได้เหยียบญี่ปุ่นอยู่ที่ประมาณ192ล้านดองตีเป็นเงินไทยราวๆ 240,000 บาทเกือบทั้งหมดคือเงินกู้ทั้งกู้ธนาคารกู้ญาติจำนองที่นาของพ่อแม่และสำนักงานตรวจเข้าเมืองญี่ปุ่นเองเคยสำรวจหนี้ของแรงงานฝึกงาน6สัญชาติผลออกมาว่าเวียดนามแบกหนี้หนักที่สุดเฉลี่ย 670,000 เยนต่อหัว
มากกว่าฟิลิปปินส์4 เท่ากว่าพอมีหนี้ก้อนนี้แขวนคอปุ๊บอำนาจต่อรองก็หายเกลี้ยงเจอหักภาษีหักประกันหักค่าหอเจอนายจ้างเบี้ยวค่าล่วงเวลาหลายคนก็ต้องกัดฟันทนเพราะกลับบ้านมือเปล่าแปลว่าที่นาหลุดปรากฏว่ามันระเบิดออกมาเป็นตัวเลขจริงปี 2566 มีแรงงานฝึกงานหายตัวออกจากที่ทำงานในญี่ปุ่นทำสถิติสูงสุด 9,700 กว่าคนและเกินครึ่งเป็นคนเวียดนามเหตุผลอันดับหนึ่งที่คนเหล่านี้ให้ไว้คือค่าจ้างต่ำเกินไปจนญี่ปุ่นต้องยอมผ่าตัดระบบฝึกงานเก่าทิ้งเปลี่ยนเป็นระบบใหม่ชื่ออิคุเซชูโรที่จะเริ่มใช้เดือนเมษายนปี 2570 บังคับค่าจ้างเท่าเทียมให้ย้ายนายจ้างได้และผลักภาระค่าธรรมเนียมบางส่วนกลับไปที่นายจ้างญี่ปุ่นแทนคำถามคือกลไกในหน้านี่แหละที่ดูดคนออกจากโรงงานในเวียดนามยังไงผมมองงี้นะพอมีธุรกิจตัวกลางที่ทำเงินจากหัวคนมันก็จะมีคนเดินสายเข้าไปถึงหมู่บ้านถึงหน้าโรงงานพูดตัวเลขเดือนละ 50,000 ให้ฟังแล้วบอกว่าเดี๋ยวจัดเงินกู้ให้ไม่ต้องมีทุนเท่ากับมีเครื่องดูดฝุ่นวิ่งอยู่ทั่วประเทศตลอดเวลาในขณะที่โรงงานสิ่งทอมีแค่ป้ายรับสมัครแปะหน้าโรงเท่านั้นเองมันสู้กันได้ตั้งแต่ต้นข้ามมาที่คำถามที่คนถามกันมากที่สุดในเมื่อขาดคนขนาดนี้ทำไมเวียดนามไม่นำเข้าแรงงานลาวเขมรพม่าแบบบ้านเราล่ะคำตอบอยู่ในกฎหมายแรงงานฉบับปี 2562 ครับมาตรา 151 ถึง 155 เขียนล็อกไว้เลยว่าชาวต่างชาติจะเข้ามาทำงานในเวียดนามได้เฉพาะ 4 ตำแหน่งคือกรรมการบริหารผู้จัดการผู้เชี่ยวชาญและช่างเทคนิคและต้องพิสูจน์ก่อนว่าหาคนเวียดนามทำไม่ได้ไม่มีช่องให้แรงงานทั่วไปเลยแม้แต่ช่องเดียวตัวเลขสิ้นปี 2568 ที่กระทรวงมหาดไทยเวียดนามสรุปไว้มีต่างชาติทำงานในประเทศ 162,000 กว่าคนแยกเป็นช่างเทคนิค 86,000 ผู้เชี่ยวชาญ 44,000 ผู้จัดการ 22,000 และกรรมการบริหารอีก 10,000 สัญชาติที่มากที่สุดคือจีน 31% รองมาเกาหลีใต้ไต้หวันญี่ปุ่นคุณผู้ชมลองสังเกตนะฮะทั้งหมดนี้คือคนใส่เสื้อเชิ้ตเข้าออฟฟิศแทบทั้งนั้นไม่มีคนงานยืนสายพานสักคนแล้วมันมีนัยยะทางการเมืองยังไงสั้นๆคือพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามยืนอยู่บนสัญญาข้อเดียวว่าจะมีงานให้คนเวียดนามทำประเทศนี้ยังมีคนตกงานในชนบทยังมีคนที่กลับจากต่างแดนแล้วหางานไม่ได้วันที่รัฐบาลประกาศรับแรงงานราคาถูกจากเพื่อนบ้านมันจะกลายเป็นคำถามทันทีว่าตกลงส่งลูกหลานเราไปเป็นแรงงานให้ต่างชาติแล้วเอาแรงงานต่างชาติมาแทนที่ในบ้านเรางั้นหรืออันนี้คือระเบิดการเมืองลูกใหญ่มากบวกกับความกังวลเรื่องการดูแลคนต่างด้าวจำนวนมากในพื้นที่ชายแดนเลยเลือกทนขาดแรงงานดีกว่าที่น่าสังเกตคือไม่เดือนสิงหาคมปีที่แล้วเวียดนามเพิ่งออกกฎกระทรวงฉบับใหม่แทนที่ฉบับเดิมผ่อนเกณฑ์ผู้เชี่ยวชาญจากที่ต้องมีประสบการณ์3 ปีเหลือ2 ปีสายเทคโนโลยีเหลือปีเดียวเห็นไหมฮะว่าเขาผ่อนจริงแต่ผ่อนให้เฉพาะคนหัวกะทิประตูสำหรับแรงงานทั่วไปยังปิดสนิทเหมือนเดิมแล้วจุดเสี่ยงอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงที่รายได้จริงของคนงานไม่ได้เท่ากับตัวเลขบนสัญญาหักหนี้ในหน้าหักภาษีหักค่าที่พักเหลือเข้าบ้านจริงอาจไม่ถึงครึ่งซ้ำร้ายค่าเงินเยนที่อ่อนลงมาต่อเนื่องทำให้เงินที่ส่งจากญี่ปุ่นแปลงเป็นดองแล้วหายไป 10-20% ทันทีผลสำรวจของบริษัทไมนาวิที่เผยแพร่เมื่อเดือนกรกฎาคมปีนี้พบว่าคนต่างชาติในญี่ปุ่นที่อยากอยู่ยาวเหลือแค่ 61% ลดหวบเกือบ15 จุดและเวียดนามคือชาติที่ครองสัดส่วนแรงงานต่างชาติในญี่ปุ่นราว1 ใน 4ลองคิดตามนะฮะถ้าเงินโอนหดแต่หนี้ที่บ้านยังเท่าเดิมสิ่งที่จะเกิดคือหนี้ครัวเรือนในชนบทเวียดนามพองขึ้นพร้อมกันทั้งหมู่บ้านทั้งที่คนในบ้านไปทำงานเมืองนอกแล้วนะส่วนค่าเงินดองก็เคยอ่อนทำสถิติต่ำสุดใหม่ที่ราว 26,400 ดองต่อดอลลาร์มาแล้วเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วจนธนาคารกลางต้องออกมาขายดอลลาร์ล่วงหน้าพยุงไว้ก้อนใหญ่นี่คือเหตุผลที่ผมบอกว่ายุทธศาสตร์นี้มันเสี่ยงกว่าที่เห็นในตารางเอาล่ะมาถึงเรื่องที่ใกล้กระเป๋าคนไทยที่สุดครับถ้าเวียดนามรับออเดอร์ไม่ไหวไทยได้อะไรต้องบอกว่าได้จริงแต่ไม่ได้ฟรีเรื่องที่ได้เปรียบชัดคือกุ้งเพราะกุ้งเวียดนามโดนสหรัฐเก็บภาษีตอบโต้การทุ่มตลาดหนักมากบางบริษัทโดนถึงเกือบ 58% ขณะที่รายใหญ่ของไทยไม่โดนเลยฝั่งเสื้อผ้านายกสมาคมอุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่มไทยก็เคยพูดไว้ว่าตอนนี้กรุงเทพกลับขึ้นมาอยู่บนแผนที่การสั่งซื้อของโลกอีกครั้งแถมกำแพงภาษีสหรัฐที่ไทยโดน 19% ยังต่ำกว่าเวียดนามที่โดน 20% อยู่นิดหนึ่งส่วนเงินลงทุนต่างชาติปีที่แล้ว BOI ออกตัวเลขคำขอสูงเป็นประวัติการ 1.87 ล้านบาทแต่คุณผู้ชมครับก่อนจะดีใจต้องดูกระจกด้วยเพราะใครเองก็เจอวิกฤตแรงงานไม่ต่างกันหลังเหตุปะทะชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อปีที่แล้วแรงงานกัมพูชากลับบ้านกันเป็นแสน5 วันแรกไปแล้ว 400,000 คนสุดท้ายรวมกว่า 780,000 คนคิดเป็น2 ใน 3ของที่เคยทำงานอยู่ในไทยเหลือแรงงานกัมพูชาถูกกฎหมายไม่ถึง 500,000 คนโรงงานอาหารแถบชายแดนสวนยางไซต์ก่อสร้างกระอักกันทั่วหน้าแม้ภาพรวมไทยจะยังมีแรงงานต่างด้าวเกิน 3.6 ล้านคนและระบบ MOU กับลาวเขมรพม่ายังเดินอยู่ก็ตามและประธานกิตติมศักดิ์สภาอุตสาหกรรมคุณเกรียงไกรเทียนุกูล
กูลก็เคยเตือนไว้ตรงๆว่าความสามารถแข่งขันโดยรวมของไทยเริ่มตามหลังเวียดนามแล้วด้วยเหตุผลข้อเดียวคือเขามีคนวัยทำงานเยอะกว่าเราส่วนไทยกำลังแก่ลงทุกปีสรุปง่ายๆคือเวียดนามป่วยเพราะส่งคนออกไปมากเกินไปไทยป่วยเพราะคนที่เคยเข้ามาเดินกลับบ้านไปเองโรคคนละชื่อแต่หมอสั่งยาตัวเดียวกันคือต้องรีบตัดสินใจเรื่องแรงงานให้ทันก่อนออเดอร์จะเดินไปหาประเทศที่3เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องจับตาจริงๆไม่ใช่ว่าฮานอยจะยอมรับแรงงานเพื่อนบ้านเมื่อไหร่แต่คือสิ้นปีนี้ถ้าเวียดนามส่งคนออกไปได้ต่ำกว่าเป้า 112,000 คนที่ตั้งไว้เองนั่นแปลว่าเขาเริ่มเบรกจริงไม่ใช่แค่พูดแล้วคุณผู้ชมล่ะถ้าเป็นคุณต้องเลือกระหว่างเงินแสนล้านที่ลูกหลานส่งกลับมากับโรงงานในบ้านที่ยังมีคนยืนทำงานคุณจะเลือกทางไหนลองคุยกันดูครับ